ร็จเรียบร้อยครับสำหรับเจ้าริวหัวครับมาในแบบฉบับต่อดินครับผูขาที่ดวงหันนี่ที่เนี่ยมาล่องติดแล้วครับขานคู่ปกติครับก็เลยเพิ่นครับออกมาฝึกครับกับเจ้าโนนิม01ครับจับเสือก่อนมันจะไปไกลเจ้าโนนิม01ครับเดี๋ยวมีคลิปให้เบิ่งครับเล่นอยู่แต่นกปลาบ่ลงครับมันบ่ลงตัวพี่